ตู่อันนี้เรียกปลาอะไรพี่ตัดราคาแล้วเอาดีแล้วแต่ลูกตานั้นเรือแต่เดียวคนเนื้อได้เลยนะเฮ้ยไปถ่ายเรือเลยเพื่อนผมครับเพื่อนผมว้าวได้นะต้องถ่ายพี่ป๊อปโอ้ยโดนแล้วโว้ยอย่าโก้นี่ใหญ่ว่ะอย่าโก้คนละเพื่อนเป็นนี่ใหญ่เว้ยวิ่งโลอ่ะวิ่งโอ้ยโดนแล้วเว้ยน้ำใส่มันหนักจังปลาอะไรดิแค่ปลาโอ้ยวันนี้ได้กินปลานี่ก็ตู่หลอกผมมาปลูกสลิงนี่ยกฝูงเอ็นโต้โอ้เอาเลยครับพี่ทีมมาแล้วครับผมโดนอีกแล้วโดนหลอกแล้วโอ้โหเอาเรื่องครับโอ้คอนี้นะคอนี้แหละมันดินฟ้าไหนไอ้ยาโตตามเรือมาขนปลาทีอะดูหน่อยเว้ยเหยื่ออะไรนะครับผมอย่าบ้าอะไรไม่รู้โอ้ไปไหนมาโอ้ยไม่ยอมจริงไอ้ยาว้าลูกว้ายาโอ้ยเร็วขาโต๊ะน้องของใหญ่ครับผมตัวนี้ไม่นับครับผมครึ่งตัวครึ่งตัวไม่นับอันนี้ได้ครึ่งคะแนนยาฮู้ไปแล้วเบาอยู่สายจิ๊กกับเหยื่อเอ้าอะไรอ่ะโอ้มากี่ตัวนั่นตัวนั้นแต่ว่าติดสายไปแดนไม่ได้โอ้อะไรโอ้ยโอ้ใหญ่เขาทานแล้วบอตั้งหน้าดอกเก่งไหมตาลูกไม่ได้